สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุกสาวลาวซ้ำเนื้อชาแนลสบายดีจ้ามื้อนี้น้องตุกสิพาทุกคนไปเลาะตลาดเด้อไปเลาะตลาดหาซื้อของนี้ของกินเนาะทุกคนเนาะตอนแรงๆบ่ได้อัดคลิปลงให้ทุกคนเบิ่งคลิปโดนแล้วเนาะเพราะว่าไปพูดบ่สบายเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่สบายอยู่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเครื่องขายมื้อนี้น้องตุกก็เลยสิไปตลาดซื้อของอยู่ของกินมาแต่งกินเหอะแม่พูดกินเนาะทุกคนแม่พูดไปอยากกินเฟอนะทุกคนเนาะน้องตุกก็เลยจะไปซื้อเครื่องมาเฮ็ดเฟอน้องตุกอาจจะว่าบ่ถูกเด้อเฟอ อาจจะสำเนียงบ่ได้เด้อทุกคนเด้ออาจจะว่าบ่ถูกแต่ว่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันอยู่ที่ตลาดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ค่ำแล้วแหละประมาณ5 โมงแรกเนาะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ตลาดเนาะว่าช่วงนี้สิเป็นแนวใดเนาะทุกคนเพราะว่าน้องตุ๊กก็ไปตลาดเนาะประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะเพราะว่าปกติแม่จะเป็นคนไปเนาะทุกคนแม่จะเป็นคนซื้อเครื่องมาให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนแรงเนาะแต่มื้อนี้เราจะลองไปเบิ่งว่าตลาดซ้ำเหนือหน้าฝนมีอันเดอร์แน่เนาะทุกคนเราก็จะมีการเอฟทายเนาะทายแบบอันนั้นหลายกับคนเขาบ่ค่อยมักปานใดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปแอบทายไปทายบรรยากาศให้ทุกคนมาเบิ่งทายแบบเขาเจ้าบ่ฮู้โตถึงจะได้อรรถรสได้ทุกคนถ้าว่าทายแบบเขาเจ้าฮู้โตก็ดีอย่างนึงแบบอารมณ์กับเขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าส่วนหลายน้องตุ๊กอาจจะบ่ได้ลมปานใดน้องตุ๊กก็จะซื่อๆแล้วก็กลับเนาะทุกคนเนาะอยู่บ้านเด้อทุกคนเด้อช่วงนี้นะฝนตกทุกวันเลยมื้อวานนี่คือฝนตกทั้งวันมื้อนี้ยังว่าฝนลงน้อยนึงแล้วก็หยุดเนาะทุกคนเนาะมื้อวานนี่คือบ่ขาดเม็ดเลยสักเทื่อเด้อทุกคนเด้อไปเดี๋ยวฝากทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้น้องตุกเลยเนาะช่วงนี้แม่พุดกับป่วยเนาะทุกคนเนาะแม่พุดป่วยเป็นความดันแล้วก็ไขมันเส้นเลือดเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้น้องตุ๊กก็สิไปบริขายของจะเป็นการขายของออนไลน์มากกว่าน้องทุกคนหรือว่าหลายกว่านั่นเองคือน้องตุ๊กจะขายผ้าถุงขายอันนั้นไปแล้วก็มีเบียกอะไรอยู่ที่บ้านก็เฮ็ดไปเนาะทุกคนเนาะก็พาทุกคนมาเป็นกำลังใจแล้วก็เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้น้องตุ๊กเด้อเดี๋ยวน้องตุ๊กพาทุกคนไปตลาดกันชมบรรยากาศกันเนาะทุกคนเนาะยาดีน่าเบ็ดมาเบ็ดกูเอาว่าเห็นลืมลงมาไม่ลืมหลับไปเลยยังมาชิคได้เนาะไม่เชื่อน้อไหลไปเหอะอีอันนั้นท้องถุงอีเบียนนี่ก็เจเบิ่งมันขายมันน่าเป็นว่า4 คำนะคือน้ำมัน3ด้วยเท่าเอาให้ได้นานเด็กผมมาหุ่นมากินขายกล้องเขาเลย10 พันเอากองเข้าโลกองได้เลยนะมาก่อนอันนี้ขมบ่อันนั้นต้มมันเบี้ยเนี่ยพอให้ได้ดิขมนี่พออันนี้เห็ดหวายเนาะเจ้าน้ำเดี่ยวเอ้ย10 พันโหกินอยู่ค่ะชื่อเลยเดียว
เดี๋ยวทุกคนหัวซื้อเครื่องมีพักหอมแล้วก็เธอถูกแล้วเฮ้ยเนาะมาซื้อแล้วก็ซื้อมะเขือซื้อมักน้อยสีนบ่ซื้อทุกคนบางทีนะบรรยากาศตอนแรงๆเนาะอยู่ขวน้ำซ้ำเดี๋ยวดีน้ำขึ้นสูงขนาดเนาะเพราะว่าขึ้นสูงเลยทุกคนบางทีโอ้อีกจักหน่อยขนาดฝนหลายๆนี่มันจะขึ้นเพียงหัวพุ่นละเนาะทุกคนเนาะแต่เดี๋ยวนี้เรากำลังจะกลับเมืองเฮือนจะทายทุกคนบ้างนิดนึงบรรยากาศดีทุกคนอันนี้คือศูนย์การค้าของสำเหนือเลยนี่นะจะมีโรงแรมหอมแล้วก็มีแบบเป็นศูนย์การค้ายกแคบน้ำซ้ำเลยเดี๋ยวทุกคนแล้วก็เขตนี่มันจะมีโรงแรมมีอาหารเนาะเพราะว่าแขกก็ได้มาอยากมาเที่ยวสำเหนือมาพักแถวแคมน้ำซ้ำไหนเนาะหรือว่าไปพักแถวบ้านน้องตุ๊กใดเนาะทุกคนเพราะอายุพักอยู่นี่ก็เจอหน่วยแก้วเกิดตลาดเนาะเกิดอาหารเนาะอยู่ทางน้องตุ๊กเกิดบ่ก็เกิดคือกันเด้อทุกคนทางยางจากเพื่อนน้องตุ๊กมากับประมาณ10 นาที15 นาทีเด้อเรื่องนี้ก็คำเลยเนาะมืดเดี๋ยวน้องตุ๊กสิไปเดี๋ยวน้องตุ๊กสิมาเฮือนแกงอยู่แกงกินกันนะทุกคนพาทุกคนชมบรรยากาศภายในตลาดแล้วกันหัวน้ำซ้ำเนาะมื้อนี้เฮ็ดบ่หลายปานเด้อเป็นน้ำน้องตุ๊กมาขำบ่แต่ว่าเดี๋ยวพาทุกคนขี่รถกลับกันเนาะน้ำนองขนาดฝนตกหลายน้ำนองมีวันพักราชการด้วยคือแบบพักทานอาหารทานยาแล้วก็เจอตลาดนี่ทุกคนอยู่บรรยากาศดีก็เจอกับแคมน้ำซ้ำก่อนเรามาทางนี้ก็คือเป็นด้วยแก้วสวนสาธารณะเนาะในวันนี้ก็ได้สวนสาธารณะไม่ลืมแต่ว่าถ้าเอาภาพที่วันนั้นคือนำมาสวนสาธารณะไกลเดินกันเที่ยวแต่วันนี้เป็นมือหวยออกเลยว่ะออกเลนอันนี้เนาะทุกคนเขาก็จะขายเลนเดี๋ยวนี้มันทุกที่รถทางเดียวจากโทรศัพท์เลยเดี๋ยวลงตัวของที่รถกระบะทำเลยเส้นนี้ก็จะลงมาจากกันท่ารถหรือว่าคิวรถลงมาทางนี้เขาซอยนี่ก็จะออกไปทางเพื่อนของตุ๊กเลยเนาะเด็ดนี่ก็จะเป็นคนซ้ำหาเด้อทุกคนอาจจะเห็นคลิปน้องตุ๊กอยู่เรื่อยๆที่น้องตุ๊กมักมาทายเนาะมาคุยกันออกมาทางนี้ทางนี้ก็จะมีอาหารเนี่ยเด้อถ้ามีกับคนคือกันเนาะอาหารบ้านพัก
บ้านน้องตุ๊กมาได้เด้ออยู่เด้อมา ไม่ได้หมายกับโน่ อ๋อ ไม่ได้หมายกินเลยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ตีนมันล่างซื้อ ป้าบ่ยิงเยอะปานนี่บ่ใครไปหัวนี่ ยาเสมเราเอาเสสมัยล่างสลัดตับสลัดล่างเอาซื้อโกนึงถ้วย ยาพื้นเมืองเขาเอิ้นก่อนเด้อพอนี่ โกมาอันนั้น ป้ามาลินใหม่ งัวเท่านี้ถ้าแบบว่า30เป็นโอ้ครับไปเอาเลย ไปเอาอยู่สวนดีกว่าไม่เยอะ นี่อันนี้ซื้อตัวนึงอันนี้ตัดซื้อตัวนึง หมากลินไหมหรือหมากลินฟ้าเสามืออื่นเฮ็ดซุปกิน กว่า ปลาดอเอาสามมาเสด็จ กว่า ทุกคนที่ดองตุกเอา นี่เอาโนใหม่พอไพ่เอามาเมื่อกินเนาะเฮาแกงเฮาก็อิ่มละเฮาก็เลยเอามาเฮ็ดหนอใหม่สมหนอใหม่สมน้องตุกเสื้อเกลือนี่เด้อนี่ไงเกลือเวียดเกลือเอามาแต่เวียนเป็นเกลือน้ำทะเลน้องตุกเสื้อไปและเด้อน้องตุกบ่ได้ทายแล้วก็คน2 ดวงเลยนี่2 ดวงพอพายเอามาเมื่อกี้นอแสก็อิ่มละแกงก็อิ่มละต้มก็อิ่มละเนาะมาเฮ็ดนอสมไว้กินโดนคือนอสมมันน้ำตุกเสื้อแต่เกลือเด้อบ่ได้เสื้ออีหยังอีกบ่ได้เสื้อน้ำของน้ำขาวเด้อเสื้อเกลืออย่างเดียวเดี๋ยวมันก็จะสมเองแบบนี้ ล่างเถอะปีนี้เรื่องกูมีเลยเรื่องกูให้